วันนี้มีสื่อโซเชียลดังนะคะทำเรื่องหัวข้อว่าอะไรที่ทำให้คนเกาหลีกลายเป็นคนที่ไร้ค่าสิ้นหวังแล้วก็รู้สึกท้อแท้โดยมีการสัมภาษณ์คนเกาหลีหลายๆคนนะคะโดยชายเกาหลีคนแรกค่ะเขาได้เปิดเผยว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆวัฒนธรรมของเกาหลีเนี่ยในการใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าตัวเองดูเหมือนจะมากกว่าประเทศอื่นๆอย่างชัดเจนเลยนะและอีกคนหนึ่งค่ะเป็นผู้ชายเขาบอกว่าปัจจุบันนี้ฉันเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยและถ้าเกิดฉันจะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยแล้วก็ทุกๆคนจะต้องมีการแข่งขันกันอย่างหนักซึ่งสถานการณ์ที่นี่นักศึกษาทุกคนต้องเรียนทั้งวันทั้งคืนแล้วก็ไม่สามารถสนุกกับสิ่งต่างๆรอบด้านได้เลยคนเกาหลีส่วนใหญ่อยู่ในสังคมที่รู้สึกอึดอัดใจแล้วก็มีทัศนคติที่ค่อนข้างจะเป็นลบโดยส่วนใหญ่แล้วในเกาหลีเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะปกตินะและมีผู้หญิงเกาหลีคนหนึ่งนะคะเธอได้เปิดเผยค่ะบอกว่าการที่คนเกาหลีเลือกชีวิตที่อยากจะมีความสุขฉันคิดว่าเป็นความคิดที่ค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากเลยทีเดียวแหละฉันยอมรับนะว่าในเกาหลีเนี่ยเป็นสังคมที่ค่อนข้างจะได้รับแรงกดดันจากคนรอบข้างคืออิทธิพลของคนอื่นที่มีต่อตัวเองนี่แหละไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวเพื่อนหรือแม้แต่ญาติแม้แต่ศิลปินดังๆพวกเขาจะทำให้คุณมีความคิดที่เปลี่ยนทัศนคติพฤติกรรมค่านิยมอะไรต่างๆเปลี่ยนไปหมดเลยและรู้ไหมว่าโดยทั่วไปคนเกาหลีที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะยากลำบากเลยทีเดียวแหละเพราะฉะนั้นฉันรู้สึกว่าในสังคมเกาหลีเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากเลยถ้าเกิดคุณจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็ผู้ชายเกาหลีอีกคนหนึ่งนะคะเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าสำหรับเขาแล้วสิ่งที่มีความหมายมากที่สุดในเกาหลีก็คือเงินเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเงินเนี่ยคุณจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยและรู้ไหมนี่คือเรื่องจริงในเกาหลีไม่ว่าคุณจะทำงานหนักมากแค่ไหนก็ตามโดยเฉพาะในกรุงโซลจะมีความจริงอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องยอมรับนะว่าคุณไม่สามารถแม้แต่จะฝันได้เลยนั่นก็คือการซื้อบ้านในกรุงโซลนี่แหละคือเป็นไปได้ยากมากๆซึ่งถ้าเกิดคุณทำได้เนี่ยแสดงว่าคุณจะต้องได้รับแรงกดดันที่มากพอสมควรเลยแหละหรือไม่คุณก็ต้องเป็นคนที่เก่งจริงๆโดยมีหลายคนนะคะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการใช้ชีวิตทุกๆคนก็อยากจะมีชีวิตที่มีสมดุลนะทำงานฉลาดแต่ว่าไม่ต้องยากลำบากมากอะโดยคอมเมนต์นี้นะมีหลายคนเข้ามาตอบค่ะคนแรกเป็นต่างชาติชายชื่อว่าอีวาสมิธเธอบอกว่าในเกาหลีเนี่ยหาความสมดุลไม่ได้หรอกคนส่วนใหญ่เขานอนเพียงแค่ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นนะแล้วก็ต้องกลับไปทำงานแล้วอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าดอตตี้ตอบกลับว่ามันไม่ง่ายเลยคุณคิดว่าเป็นเพราะว่าคนอยากจะทำงานหนักจริงหรอแต่ว่าฉันรู้สึกว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักโครงสร้างสังคมของเกาหลีดีพอและอีกคนหนึ่งใช้ชื่อว่าพีชเธอบอกว่าใครบอกว่าอยู่ในเกาหลีง่ายคนเกาหลีส่วนใหญ่ถึงเป็นโรคซึมเศร้าไงสิ่งที่คนเกาหลีอยากจะบอกก็คือจริงๆพวกเขาก็อยากจะมีความสนุกสนานในชีวิตเหมือนกันเพราะว่าชีวิตเราเนี่ยเกิดมาได้ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากจะซีเรียสอะไรมากจนเกินไปหรอกและมีอีกคอมเมนต์นึงมาตอบนะคะบอกว่าคนเกาหลีเนี่ยแทบจะไม่ได้นอนเลยจริงๆขนาดเป็นนักเรียนฉันต้องตื่นตอนตี 5เพื่อรีบไปอ่านหนังสือแล้วก็นอนวันละประมาณ2 ชั่วโมงเท่านั้นนอกจากนั้นเวลาที่เหลือก็คือเรียนแล้วก็เรียนอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะเขาตอบว่าการทำงานอย่างฉลาดนั่นแหละคือความแตกต่างที่สำคัญบางทีคนเกาหลีอาจจะไม่รู้ในเรื่องนี้และอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะใช้ชื่อว่าเจฮีเขาบอกว่าถ้าเกิดทุกคนทำงานอย่างฉลาดแล้วก็มีสิ่งสำคัญเป็นพื้นฐานฉันคิดว่าตอนนี้โครงสร้างทางสังคมของเกาหลีดูเหมือนจะมีตรรกะแปลกๆนะและอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะใช้ชื่อว่าเมกค่ะเธอบอกว่าฉันแปลกจริงๆที่สังคมในเกาหลีเนี่ยเรียกว่ามีแรงกดดันจากเพื่อนๆมันเยอะมากมายขนาดนั้นเลยเหรอโดยมีผู้มาตอบนะคะคอมเมนต์แรกใช้ชื่อว่า Snippety เขาบอกว่าฉันคิดว่าแรงกดดันจากเพื่อนที่คนเกาหลีพูดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจริงๆแล้วก็มีภาษาเกาหลีพูดกันอยู่นะแต่ว่าวลีแบบเนี้ยเป็นวลีที่คนเกาหลีนิยมพูดมากๆเลยแหละซึ่งจุดที่ดีที่สุดฉันคิดว่าคนเกาหลีเขาก็ไม่ได้อยากจะซีเรียสอะไรมากนะ
แต่ว่าคนเกาหลีพยายามจะพูดแต่ภาษาอังกฤษฉันคิดว่านั่นน่ะคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาเหมือนกับว่าดูดีขึ้นแล้วก็ดูว่าเป็นคนที่อยู่ในประเทศพัฒนาอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะต่างชาติใช้ชื่อว่าลินดาเธอบอกว่าในเกาหลีเนี่ยมีการแข่งขันที่สูงมากๆหวังว่าคุณจะได้รับความสุขที่แท้จริงสักครั้งในชีวิตหนึ่งนะไม่ใช่จะใช้ชีวิตเหมือนกับเป็นโรบอทตัวหนึ่งอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าแซรี่เธอบอกว่าทุกๆอย่างเริ่มต้นที่บ้านและครอบครัวจะต้องมีความสุขก่อนควรจะพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่การได้รับแรงกดดันสูงๆอย่าคิดนะว่าจะได้รับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าปล่อยให้คนอื่นเขาวิ่งตามวงล้อของชีวิตไปเถอะคุณควรจะมีความรู้สึกแล้วก็ปล่อยชีวิตให้เป็นไปตามธรรมชาติบ้างอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าแววเธอบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากที่ในสังคมเกาหลีเนี่ยคนที่ต้องการจะอยู่ในสังคมคือสิ่งที่ยากที่สุดคืออยากจะได้รับการยอมรับจากคนอื่นไม่ว่าจะเป็นประกาศนียบัตรวัตถุต่างๆรถยนต์การแต่งตัวกระเป๋าที่ใช้คนเกาหลีส่วนใหญ่ต้องการจะได้รับการยอมรับจากสังคมจริงๆนะอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่ามาม่าเขาบอกว่าคุณไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปแข่งขันกับคนอื่นเลยพยายามทำตัวเองให้ดีที่สุดดีกว่าหรือเปล่าใช้ชีวิตให้สนุกบ้างเถอะอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะต่างชาติใช้ชื่อว่าจอห์นบอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยนี่คือเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะเนี่ยแล้วฉันก็เรียกว่าฉันรู้สึกว่าฉันกระจ่างใจแล้วแหละว่าทำไมคนเกาหลีเขาถึงมีนิสัยแบบนี้อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าเจนนี่บอกว่าฉันคิดว่าไม่ได้ในทุกที่นะที่เกาหลีเนี่ยสามารถใช้เงินซื้อได้อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าพีซบอกว่าคนเกาหลีส่วนใหญ่เป็นโรคซึมเศร้าฉันคิดว่าเนี่ยคือสิ่งที่ยากที่สุดเลยทุกๆคนก็รู้ว่าเหตุผลที่หลายๆคนอยู่ในเกาหลีนั้นเป็นเพราะอะไรคนเกาหลีเองก็ไม่ได้อยากจะมีชีวิตที่ยากลำบากแบบนั้นหรอกแต่ว่าเพราะสังคมของเขาทำให้พวกเขาต้องเป็นแบบนั้นอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าเบลล่าเชิร์ชเธอบอกว่าประเด็นคือการใช้ชีวิตอย่างไม่มีแรงกดดันไม่มีความสุขแล้วชีวิตคุณอยากจะมีความสุขหรือเปล่าล่ะแก่นแท้ของชีวิตก็คือความสุขนี่แหละคุณไม่จำเป็นจะต้องประสบความสำเร็จทุกๆอย่างในชีวิตเพียงแต่ว่าคุณต้องเพิ่มพลังให้กับความคิดของตัวคุณเองอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะใช้ชื่อว่าโรนาเธอบอกว่าฉันฟังแล้วรู้สึกเศร้ามากความสุขคือสิ่งที่กำหนดชีวิตของคุณถ้าเกิดเป็นวัสดุอย่างหนึ่งเนี่ยชีวิตของคุณก็ไม่ได้เป็นความสุขอะไรเลยนะบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าพ่อแม่ชาวเกาหลีมักจะซื้อของฟุ่มเฟือยให้กับลูกๆเพื่อสร้างความประทับใจให้กับคนอื่นแทนที่จะสอนว่าอะไรสำคัญและอะไรไม่สำคัญอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าเดโดสเขาบอกว่าคนเกาหลีเนี่ยพวกเขาใส่ใจความคิดมากเกินไปเรื่องน่าเศร้าก็คือพวกเขาเนี่ยสนใจแต่เรื่องเงินแล้วก็เงินนั่นแหละอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะใช้ชื่อว่ายังกุงเธอบอกว่าคนหนุ่มสาวเกาหลีหลายๆคนต้องมีความรู้สึกที่หดหู่เพราะว่าพ่อแม่ของพวกเขาเนี่ยคาดหวังเขามากเกินไปนั่นไงอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะใช้ชื่อว่าแอนเธอบอกว่ารู้สึกเศร้าใจเหลือเกินที่คนเกาหลีแต่ละคนเหมือนกับว่าพวกเขาไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้เลยเพราะว่าการใช้ชีวิตแล้วก็การมีบรรทัดฐานสังคมที่ยากลำบากนั่นแหละทำให้คนเกาหลีมีพฤติกรรมแปลกๆอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะบอกว่าคนเกาหลีฉันคิดว่าพวกเขาคิดมากกว่าไม่ยอมฟังคำพูดของคนอื่นและในขณะเดียวกันคนเกาหลีเนี่ยก็ขี้นินทาคนอื่นโอ๊ยถ้าเกิดให้พูดแล้วก็พูดไม่หมดหรอกและอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่า T-Fact บอกว่าเกาหลีและญี่ปุ่นเป็นวัฒนธรรมที่พิเศษมากๆทุกๆคนจะให้ความเคารพต่อเจ้านายและองค์กรเหนือสิ่งอื่นใดเลยแหละแต่ฉันคิดว่าการกระทำแบบนั้นน่ะเป็นเรื่องที่โง่เง่ามากๆเลย